구구.มองเสียงพัดลมให้หน่อยลูกไม่ใช่ต้องเนี่ยเปิดแล้วบีบใส่ใช่ปะดีละขวดนะใส่ไปใส่ด้วยกันหมดหม้อมาวางวางหลังวางถังนู่นถังนี่
น่องไก่2น่องแล้วกันครับ ค่ะ ข้าวเหนียว1 โอ้ยน้ำอกนะครับ เรียกใส่กันใช่ไหมคะมีโอนไหมคะไม่กินไม่เห็น ประมาณเหรอ58เที่ยวเลยแต่มันนานที นี่เร็วลงเร็วนิดนึง ขอบคุณนะคะเดี๋ยวเพิ่งมาตัดผมนะเอาวันนี้ต้องถาดนะ200 ครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไร 3เอาหมูเลยกินเลยผมกินเลยเอาบิดมันเลย นะ4กระเทียมเนี่ยแกงใส่ใหม่เหรอคะ สวัสดีครับโอ้ตุ๊กตุ๊ก สัก2 ขีดพอไหมคะเนี่ย ที่นี้เนี่ยครับ